เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ Inside Out 2หลังจากเวลาผ่านไปถึง9ปีในโลกของผู้ชมแต่เป็นเวลาเพียง1ปีในโลกของไรลี่ตอนนี้เธออายุ13ปีแล้วเราได้เห็นความเติบโตของเธอควบคู่ไปกับพัฒนาการของทีมอารมณ์โดยเฉพาะลันลาเธอยังคงเป็นหัวหน้าทีมที่เต็มไปด้วยความคิดบวกเช่นเดิมเพิ่มเติมคือมีความเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ต่างๆมากขึ้นรู้ว่าเมื่อไหร่อารมณ์ไหนควรจะได้ทำหน้าที่ของตนเองซึ่งมันก็สอดคล้องกับสีของลูกแก้วความทรงจำที่ในตอนนี้เราจะเห็นว่าลูกแก้วส่วนใหญ่จะมี2สีสื่อให้รู้ว่าอารมณ์ต่างๆมีการทำงานที่สอดผสานและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไรลี่ได้ย่างเข้าสู่หนึ่งในช่วงวัยที่สำคัญที่สุดวัยรุ่นเราได้เห็นว่าภายในศูนย์สั่งการมีการรื้อถอนและอัปเกรดระบบควบคุมใหม่หมดกลายเป็นแผงควบคุมที่ซับซ้อนมากขึ้นมากๆการอัปเกรดตามมาด้วยอารมณ์ใหม่ทั้ง4ซึ่งประกอบไปด้วยว้าวุ่นอิจฉาเขินอายและเฉยชิวยังมีอารมณ์อะไรอีกบ้างที่พบได้มากขึ้นในระยะแตกเนื้อสาวจากทฤษฎีพัฒนาการทางอารมณ์จริงๆแล้วในช่วงวัยรุ่นยังมีอารมณ์อื่นๆที่สามารถเลือกมาได้อีกมากมายหลายอารมณ์เช่นความเหงาความสงสัยรู้สึกผิดภูมิใจและความหวังว้าวุ่นมีผมที่ยุ่งเหยิงมีมุมปากที่ตกลงทั้งสองข้างสื่อถึงความสับสนวุ่นวายและไม่มั่นคงดวงตาที่เบิกโพลงและคิ้วที่ยกสูงยังสื่อถึงความระมัดระวังและความกังวลอย่างต่อเนื่องว้าวุ่นสวมเสื้อผ้าลายทางคล้ายลายนักโทษสิ่งนี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของการถูกกักขังหรือจองจำซึ่งเป็นความรู้สึกที่พบได้บ่อยของผู้ที่มีความวิตกกังวลว้าวุ่นเปิดตัวด้วยการหอบกระเป๋าสัมภาระมากมายหลายใบสื่อให้รู้ถึงธรรมชาติของการวางแผนและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีสีส้มสื่อถึงความตื่นตัวความเร่งด่วนและความระแวดระวังหน้าที่ของเธอคือคอยคำนวณสถานการณ์ที่เป็นไปได้เพื่อวางแผนและเตรียมตัวรับมือกับอนาคตทั้งใกล้ไกลไปจนถึงไกลมากๆนอกจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจแล้วไดรี่ยังเข้าสู่ช่วงที่มีความสำคัญมากๆของกระบวนการหนึ่งของจิตใจการสร้างอัตลักษณ์คือการค้นหาตัวตนว่าฉันเป็นใครกำลังจะทำอะไรหรือกำลังจะไปในทิศทางไหนกระบวนการนี้เกิดขึ้นในคนทุกคนในช่วงอายุประมาณ 12-18 ปีใน Inside Out ภาคแรกโครงสร้างที่โดดเด่นที่สุดในสมองก็คือเกาะบุคลิกภาพที่เป็นตัวแทนชีวิตในแต่ละด้านของเรามาในภาคนี้โครงสร้างที่โดดเด่นและเป็นจุดที่สำคัญมากๆก็คือระบบความเชื่อการทำงานคร่าวๆก็คือเมื่อลูกแก้วความทรงจำลอยอยู่ในสายน้ำแห่งความคิดจะก่อกำเนิดเส้นได้ของลำแสงแห่งความเชื่อเมื่อความเชื่อเหล่านี้ถักทอรวมกันจะก่อกำเนิดลำแสงพิเศษรูปทรงคล้ายต้นไม้ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของจิตใจมนุษย์เรียกสิ่งนี้ว่าการรู้ตัวตนการรู้ตัวตนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมันมีผลต่อสุขภาพจิตโดยรวมและยังมีผลต่อทุกๆการตัดสินใจในกิจกรรมของชีวิตการรู้ตัวตนของไรลี่ณตอนต้นเรื่องคือฉันเป็นคนดีนี่คือจุดเริ่มต้นของปมปัญหาของ Inside Out ภาค 2 การรู้ตัวตนนี้เกิดขึ้นจากการที่ลันลาและทีมอารมณ์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจากการคัดเลือกเอาแต่ลูกแก้วความทรงจำที่ดีๆในส่วนของความทรงจำด้านลบลันลาก็ได้คิดค้นเครื่องมือเพื่อส่งความทรงจำที่เจ็บปวดทิ้งออกไปนอกศูนย์สั่งการเพื่อจะได้ไม่มีผลต่อตัวตนของไรลี่ในทางจิตวิทยากระบวนการที่จิตเก็บและกดความทรงจำโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีกระบวนการนี้มีชื่อว่า repressionความขัดแย้งมาถึงตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อไรลี่เข้าค่ายฝึกฮอกกี้และต้องเลือกทีมซ้อมเธอตกอยู่ในสภาพลังเลระหว่างอยู่กับบรีและเกรซเพื่อนเก่าที่ผูกพันแต่กำลังจะจากกันไปกับทีมรุ่นพี่ในฝันที่อาจจะอยู่ไปด้วยกันอีกหลายปีลันลาอยากให้ไรลี่อยู่กับทีมเพื่อนเก่าโดยมองว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะสร้างความทรงจำที่ดีต่อกันตรงกันข้ามว้าวุ่นอยากให้ไรลี่เลือกทีมรุ่นพี่เพราะเธอรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงและความเสียใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตในแง่จิตวิทยาลันลาหรือความสุขมีความแตกต่างกับว้าวุ่นหรือความวิตกกังวลอย่างมากลันลาทำให้เรามีความสุขกระตือรือร้นคิดบวกเปิดรับความท้าทายใหม่ๆมองอนาคตแล้วเห็นแต่โอกาสแต่ก็เสี่ยงที่จะผิดพลาดได้บ่อยๆว้าวุ่นมองอนาคตแล้วกลายเป็นความกังวลทำให้ไม่สบายใจเครียดแต่ก็ตามมาด้วยการเตรียมตัวและวางแผนที่รัดกุมว้าวุ่นปรีเข้าไปทำลายการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีต่อหน้าอารมณ์อื่นๆที่มองอย่างตกตะลึงว้าวุ่นจับอารมณ์เก่าทั้งหมดขังไว้ในขวดแก้วแล้วประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเธอจะนำพาไรลี่เข้าสู่กระบวนการสร้างการรู้ตัวตนใหม่ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะณจุดนี้ไรลี่จึงอยู่ในสภาวะไร้ตัวตนในฉากที่ไรลี่ไปดินเนอร์กับรุ่นพี่ถามไรลี่ว่าเธอชอบวงดนตรีอะไรวงที่ไรลี่ชอบนั้นดูเหมือนรุ่นพี่จะมองว่ามันเชยไรลี่จึงพยายามที่จะตอบเอาใจรุ่นพี่เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเชยปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่าความสับสนของอัตลักษณ์เป็นภาวะที่พบได้บ่อยมากในช่วงวัยรุ่นช่วงที่ตัวตนของเรายังไม่ชัดเจนหรือแข็งแรงมากนัก
บ้านปลาหมอนในดินแดนจินตนาการถูกว้าวุ่นเปลี่ยนให้เป็นศูนย์วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของอนาคตภายในมีพนักงานของสมองจำนวนมากที่ถูกสั่งให้วาดภาพของอนาคตและส่งเป็นภาพความฝันให้ไรลี่โดยเนื้อหาของภาพที่กดดันบีบคั้นมันทำให้ไรลี่นอนดิ้นไปมาด้วยความกระสับกระส่ายถ้าท่านใดเคยนอนไม่หลับเพราะฝันร้ายจะรู้ว่าอาการนี้มันทรมานมากแค่ไหนไรลี่เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนโดยเกิดขึ้นถึง3ชนิดตั้งแต่นอนหลับยากตาแข็งหลับไม่สนิทหลับตื่นไปจนถึงตื่นเช้ากว่าปกติจากงานวิจัยพบว่าคนที่มีปัญหาการนอนไม่หลับมีโอกาสที่จะมีโรคในกลุ่มวิตกกังวลมากกว่าคนทั่วไปถึง10 เท่าว้าวุ่นค่อยๆลำเลียงลูกแก้วความทรงจำสีส้มสีของความวิตกกังวลลงไปไว้ในห้องแห่งความเชื่อเส้นใยความเชื่อสีส้มค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นการรู้ตัวตนใหม่ที่ชื่อฉันไม่ดีพอเมื่อสร้างเสร็จการรู้ตัวตนฉันไม่ดีพอก็เริ่มส่งผลต่อจิตใจโดยรวมของไรลี่ทันทีไรลี่สีหน้าเปลี่ยนเป็นจริงจังและตึงเครียดเธอคิดแต่จะทำประตูให้ได้เพื่อหวังจะให้โค้ชมองเห็นเธอเล่นเอาแต่ตัวคนเดียวโดยไม่มีทีมเวิร์กเธอเครียดมากจนถึงขั้นเข้าไปแย่งลูกจากเพื่อนในทีมเดียวกันการรู้ตัวตนฉันไม่ดีพอสามารถนำไปสู่สภาวะของการไม่มั่นใจหรือสงสัยในตนเองเกิดเป็นภาวะความนับถือตนเองต่ำเป็นหนึ่งในแก่นความเชื่อด้านลบที่พบได้บ่อยมากๆในคนที่เป็นโรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าหรือแม้แต่คนที่คิดจะจบชีวิตของตนเองว้าวุ่นหน้าถอดสีเธอรู้สึกได้ทันทีว่ากำลังทำบางอย่างผิดพลาดไปการรู้ตัวตนใหม่ฉันไม่ดีพอไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการว้าวุ่นพยายามแก้ไขแต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ไรลี่กลับยิ่งแย่ลงเมื่อเชื่อมโยงการกระทำของว้าวุ่นกับอาการต่างๆของไรลี่หมอพบว่ามันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางจิตเวชที่น่าสนใจไรลี่เริ่มมีอาการหายใจสั้นและถี่เร็วมากขึ้นใบหน้าเริ่มมีเหงื่อตกขาทั้งสองอยู่ไม่นิ่งกระสับกระส่ายสัมพันธ์กับว้าวุ่นที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วสเปะสปะเธอต้องทำประตูให้ได้ไม่งั้นที่ทุ่มเทมาจะเสียเปล่าการกดดันและคาดหวังต่อตนเองที่มากเกินไปกลายเป็นความเครียดที่ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานมากกว่าปกติไรลี่เอามือมากุมหน้าอกสลับกับลำคอตาของเธอเบิกโพลงท่าทีของเธอดูตื่นกลัวเธอได้ยินเสียงรอบกายเบาลงแต่กลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังขึ้นอาการนี้สัมพันธ์กับฉากที่ว้าวุ่นเคลื่อนไหวไปรอบๆจนกลายเป็นเหมือนพายุหมุนสีส้มรอบแป้นควบคุมพายุสีส้มสื่อถึงความวิตกกังวลในระดับที่ท่วมท้นยากจะจัดการขณะที่ว้าวุ่นเริ่มควบคุมตนเองไม่ได้ลันลาและทีมอารมณ์ก็สามารถกลับมายังศูนย์สั่งการได้ลันลาตัดสินใจเดินฝ่าเข้าไปที่ใจกลางของพายุหมุนเธอได้พบว้าวุ่นที่อยู่ในสภาวะค้างแข็งไม่สามารถเคลื่อนไหวและไม่สามารถสัมผัสร่างจริงได้ฉากนี้สื่อถึงอาการของภาวะวิตกกังวลระดับสูงสุดที่ในผู้ป่วยบางคนจะมีความรู้สึกเหมือนสิ่งรอบกายแปลกออกไปเหมือนว่ามันไม่ใช่ความจริงหรือรู้สึกว่าจิตของตนกำลังจะหลุดออกจากร่างลันลาเข้าไปยืนข้างๆว้าวุ่นแล้วบอกกับเธอเบาๆว่าเธอไม่ได้มีสิทธิ์เลือกให้ไรลี่เป็นใครคำพูดนี้ทำให้ว้าวุ่นร้องไห้ออกมาน้ำตาของว้าวุ่นเป็นน้ำตาที่มีความซับซ้อนพอสมควรมันสื่อถึงความเหนื่อยล้าความรู้สึกล้มเหลวและความรู้สึกผิดลันลาพูดต่อเธอต้องให้ไรลี่เลือกเองคำพูดนี้ของลันลาเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติมันช่วยให้ว้าวุ่นได้กลับมาคิดใหม่ช่วยให้เธอผ่อนคลายความหมกมุ่นที่จะควบคุมทุกอย่างให้ได้และทำให้ว้าวุ่นเริ่มเข้าใจว่าบทบาทที่แท้จริงของความวิตกกังวลคือการสนับสนุนไม่ใช่การควบคุมการที่ลันลาเดินฝ่าเข้าไปในพายุหมุนตรงๆยังเป็นสัญลักษณ์สื่อให้ได้รู้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ที่จะรับมือกับความวิตกกังวลด้วยอารมณ์เชิงบวกเมื่อประมวลผลอาการผิดปกติของไรลี่อาการทั้งหมดนี้คืออาการที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงมันมีชื่อทางการแพทย์ว่า Panic Attack กลุ่มอาการตื่นตระหนกเป็นอาการทางจิตเวชที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันเมื่อจิตใจมีความเครียดวิตกกังวลหรือกดดันอย่างรุนแรงมันประกอบไปด้วยอาการ13อย่างดังนี้โดยการวินิจฉัยผู้ป่วยจะต้องมีอย่างน้อย4จาก13อาการเกิดขึ้นทันทีทันใดและค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเต็มที่ในเวลาประมาณ10นาทีอาการมักจะคงอยู่สักระยะแล้วจะค่อยๆทุเลาลงไปเมื่อทำลายการรู้ตัวตนฉันไม่ดีพอได้แล้วลันลาก็ทำในสิ่งที่เธอตั้งใจนั่นคือการคืนการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีกลับไปยังไรลี่ลันลาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีคือตัวตนที่แท้จริงของไรลี่แต่ลันลาคิดผิดเพราะแม้จะคืนการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีกลับเข้าระบบแล้วแต่พายุของความวิตกกังวลก็ยังไม่หายไปว้าวุ่นเริ่มได้สติเธอยอมรับว่าที่ผ่านมาเธอต้องการให้ไรลี่ได้แต่สิ่งที่ดีแต่วันนี้เธอได้เรียนรู้แล้วว่าเราไม่มีสิทธิ์คิดแทนไรลี่คำพูดของว้าวุ่นทำให้ลันลาได้ฉุกคิด
ว่าที่ผ่านมาเธอเองก็ทำผิดพลาดการที่ลันลาเลือกทิ้งความทรงจำด้านที่ไม่ดีแท้จริงแล้วสิ่งนี้เป็นการทำลายไรลี่และมันก็ไม่ได้ต่างจากการกระทำของวาวุ่นเลยคลื่นของลูกแก้วความทรงจำด้านลบที่ไหลมารวมกันกับความทรงจำด้านบวกก่อให้เกิดการรู้ตัวตนใหม่มันมาพร้อมพัฒนาการทางจิตใจถึง3ข้อแต่ข่าวร้ายก็คือการรู้ตัวตนใหม่นี้ไม่สามารถขึ้นมายังศูนย์สั่งการได้เพราะยังติดการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีอยู่ที่ฐานของระบบมีไฟแจ้งเตือนบางอย่างลันลารับรู้ได้ทันทีว่ามันหมายถึงอะไรเธอเอื้อมมือไปหักการรู้ตัวตนฉันเป็นคนดีทิ้งท่ามกลางเสียงร้องตะโกนด้วยความตกตะลึงของอารมณ์ต่างๆสิ่งที่ลันลาและผู้ชมได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือชีวิตที่สมดุลไม่ใช่ชีวิตที่มีแต่เรื่องที่ดีไปตลอดหลายครั้งที่ความทรงจำด้านลบสอนและให้บทเรียนกับเราได้ดีและมากกว่าความทรงจำด้านบวกซะอีกความทรงจำด้านลบที่ลันลาเคยผลักไสแท้จริงแล้วมันคือสิ่งจำเป็นต่อชีวิตของไรลี่มีคำกล่าวที่ว่าความสำเร็จสอนเราแค่ 20% แต่อีก 80% นั้นเราได้เรียนรู้จากความล้มเหลวและตอนนี้ลันลาได้รู้แล้วว่าคำตอบที่เธอสงสัยมานานก็คือการปล่อยให้ไรลี่เป็นคนเลือกเองว่าเธอต้องการที่จะมีหรือเป็นตัวตนแบบไหนเมื่อลันลาทำลายการรู้ตัวตนเดิมทิ้งไปการรู้ตัวตนใหม่ก็สามารถก่อตัวขึ้นมาได้มันเป็นการรู้ตัวตนในแบบที่ลันลาไม่เคยพบมาก่อนเพราะมันประกอบไปด้วยชุดของความเชื่อทั้งด้านดีและด้านร้ายหมุนเวียนกันไปเป็นต้นไม้แห่งแสงที่มีความหลากหลายทั้งสีสันและรูปร่างเมื่อเห็นความผันผวนอย่างมากในการรู้ตัวตนลันลามองมาด้วยแววตาสงบปนเศร้าแล้วเธอก็โผล่เข้าไปโอบกอดตัวตนของไรลี่เอาไว้นี่คือหนึ่งในฉากที่ทำให้หมอต้องเสียน้ำตาในทุกครั้งที่ได้ดูเป็นฉากที่มีพลังและความหมายในเชิงสัญลักษณ์อย่างมากการโอบกอดตนเองมันคือการอยู่เคียงข้างตัวเราเองอย่างไม่มีเงื่อนไขคือการเข้าใจและยอมรับไม่ว่าตัวเราจะร้ายหรือดีอย่างไรและคือการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาและเห็นอกเห็นใจเหมือนว่าตัวเราคือเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งนี่คือฉากที่อธิบายนิยามของคำว่าการรักตนเองได้ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในโลกภาพยนตร์เมื่อเศร้าซึมเห็นลันลาโอบกอดตัวตนเอาไว้เธอก็รีบพุ่งเข้าไปเช่นกันและก็ตามมาด้วยอารมณ์อื่นๆในเวลาไม่นานหนึ่งในฉากสั้นๆที่แอบทำหมอน้ำตาซึมคือฉากที่ลันลาหันหลังกลับมาเพื่อที่จะเรียกวาวุ่นที่กำลังนั่งเหม่อด้วยความรู้สึกผิดแล้วทุกๆอารมณ์ก็รวมพลังกันเพื่อโอบกอดตัวตนของไรลี่เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อให้รู้ว่าแม้จะมีบทบาทและหน้าที่ที่ต่างกันแต่ทุกๆอารมณ์ก็ล้วนต้องการให้ไรลี่มีความสุขภาพตัดกลับมาที่ไรลี่ตอนนี้เธอเริ่มหายใจช้าลงและมีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นเธอค่อยๆเงี่ยหูฟังเสียงรอบกายแล้วมือสัมผัสไปที่ม้านั่งเบาๆนี่คือหนึ่งในเทคนิคในการเรียกสติและจัดการกับอารมณ์ที่ท่วมท้น grounding เทคนิคเป็นกระบวนการที่ช่วยดึงสติที่เลื่อนลอยหรือจิตใจที่ฟุ้งกระจายให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวโดยการโฟกัสกับการรับรู้ต่างๆในปัจจุบันเมื่อจิตใจของไรลี่สงบและผ่อนคลายตอนนี้ได้มีละอองสีทองลอยฟุ้งจากแป้นควบคุมมาที่ลันลาเศร้าซึมรู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้คืออะไรเธอตะโกนเบาๆลันลาไรลี่ต้องการเธอฉากนี้มีความหมายที่สำคัญมากๆเพราะมันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นพัฒนาการทางจิตใจข้อที่2ของไรลี่ความสามารถที่จะเลือกว่าจะให้ตนมีความรู้สึกอย่างไรแทนที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับให้อารมณ์มาควบคุมจิตใจของเธอเมื่อจิตเกิดความสงบไรลี่ลืมตาขึ้นมาพบเพื่อนๆที่เข้ามาดูเธอด้วยความเป็นห่วงเมื่อเพื่อนถามเธอว่าโอเคไหมด้วยความเคยชินไรลี่ตอบไปว่าโอเคก่อนที่จะรีบสายหน้าและตัดคำพูดใหม่ว่าไม่ฉันไม่โอเคนี่คือความเติบโตอย่างที่3ของไรลี่เรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์และยอมรับความรู้สึกของตนเองและเปิดเผยกับเพื่อนอย่างจริงใจตรงไปตรงมาแต่ไม่ก้าวร้าวเมื่อทุกอย่างคลี่คลายไรลี่กลับมาสวมหมวกและกลับเข้าสู่สนามเธอยิ้มออกมาโดยแววตาที่ต่างออกไปจากตอนเริ่มเกมภาพที่ไรลี่หมุนตัวอย่างนุ่มนวลพลิ้วไหวและเป็นธรรมชาติสัมพันธ์กับภาพของแป้นควบคุมที่ฉาบด้วยประกายสีทองจากการควบคุมของลันลาสื่อให้รู้ว่าตอนนี้ไรลี่ไม่มีความกดดันหรือความวิตกกังวลใดๆอีกแล้วและแน่นอนเธอกำลังมีความสุขสิ่งสำคัญที่ไรลี่และเราทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือเราทุกคนล้วนมีอารมณ์แบบผสมมีความทรงจำทั้งดีและร้ายนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราทำให้เราต่างก็มีเอกลักษณ์และสวยงามในตอนต้นเรื่องนั้นวานเข้าใจผิดว่าไรลี่มาจากมิชิแกนไรลี่เองก็เกรงใจไม่อยากให้วานเสียหน้าจึงว่ามาจากมิชิแกนทั้งที่ไรลี่มาจากมินนิโซตาแต่ในฉากจบหลังการเข้าค่ายวานปากถามไรลี่ว่านี่เด็กมินนิโซตานั่นแปลว่าพวกรุ่นพี่รู้แล้วว่าไรลี่มาจากที่ไหนมันคือหนึ่งในฉากเล็กๆแต่มีความหมายมากๆสื่อให้รู้ว่าไรลี่มีการยอมรับในตนเองและสามารถยืนหยัดเพื่อตนเองได้โดยไม่ต้องปิดบังเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่นอีกแล้ว
นั่นจุดสุดท้ายของหนังแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าการรู้ตัวตนที่เป็นบทสรุปของไรลี่เป็นอย่างไรแต่หมอเชื่อว่านี่คือหนึ่งในความตั้งใจของผู้สร้างที่ต้องการจบแบบปลายเปิดเพื่อทำให้ผู้ชมได้ใช้จินตนาการของตนเองโดยไม่มีถูกผิดซึ่งมันก็สอดคล้องกับหนึ่งในแก่นหลักของเรื่องที่บอกกับเราว่าตัวตนของเราจะเป็นอย่างไรทั้งหมดขึ้นอยู่ที่เราจะเป็นคนเลือกให้เป็นสำหรับ Inside Out 2 ในมุมมองของหมอจุดแข็งที่เห็นได้ชัดก็คือการนำประเด็นทางนามธรรมและจิตวิทยาที่ลึกกว่าและยากกว่าภาคแรกมากๆมานำเสนอให้ผู้ชมซึมซับจนเกิดเป็นความประทับใจและกลายเป็นบทเรียนอันมีค่าได้หมอไม่แปลกใจเลยที่หนังเรื่องนี้จะกลายเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุดให้กับ Pixar Studio ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับถ้าวาวุ่นไม่ทำลายตัวตนฉันเป็นคนดีในอนาคตไรลี่จะเป็นอย่างไรแล้วพบกันใหม่กับจิตบันเทิง Fundamental ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ